สวัสดีค่ะวันนี้ลุยเดี่ยวอีกแล้ววันนี้พามาสระบุรีไปเที่ยวไหนวะถ้ำพระโพธิสัตว์นะคะก็ประมาณ100 กว่ากิโลนี่ก็คือเส้นทางที่กำลังจะไปถึงวัดถ้ำพระโพธิสัตว์นะคะก็ขับมาตามเส้นสระบุรีตรงมาเลยถนนหมายเลข 1แล้วก็มาตัดขึ้นถนนหมายเลข 2แล้วก็เนี่ยแหละค่ะทางเข้าถ้ำถ่ายวิวให้ดูนะวันนี้ลุยเดี่ยวเพื่อนเทอีกแล้วไม่รู้ว่าจะได้ขึ้นถ้ำไหมเนี่ยฝนก็จะตกต้องลองเสี่ยงกันดูเต็มไปด้วยรถบรรทุกปูนสระบุรีเมืองแห่งปูนซีเมนต์ก็ทางเข้าวัดนะคะก็ประมาณ9 กิโลก็สวยแหละขออย่าให้ฝนตกนะถ้าอยากเดินขึ้นถ้ำไม่รู้บันไดกี่ก้าวบันไดกี่ขั้นไม่รู้จะมีแรงเดินหรือเปล่าเนี่ยข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลยป้ายบอกวัวเยอะที่ผ่านมาไม่เห็นสักตัวเลยอ๋อเห็นอยู่2-3 ตัวไม่รู้เราจะมีเพื่อนขึ้นถ้ำด้วยหรือเปล่าแต่ในวัดพระถ้ำพระโพธิสัตว์ค่ะมีน้ำตกอยู่ด้วยนะคะเขาเรียกน้ำตกจปรเป็นพระบรมพิไธยย่อของรัชกาลที่ 5คือท่านได้เคยมาประพาสก็เลยได้จารึกไว้จะถึงแล้วครับเหลืออีกกิโลเดียวแต่ว่าทางเข้าโอเคมากเลยนะคะชอบสงบมากผ่านมานี่มีแต่ศูนย์ปฏิบัติธรรมคือเราก็ชอบเที่ยวถ้ำนะแต่จะให้ปฏิบัติธรรมก็คงเอาไว้ก่อนได้ไหมเอาไว้ก่อนเพราะว่าเป็นคนที่ตื่นนอนดึกแล้วก็ตื่นสายมากจริงๆเป็นนอนดึกคือแบบห่วงเวลากลางคืนไงถึงแล้วไปจอดรถใกล้ๆดีกว่า เ
อีก 200 เมตรเลี้ยวซ้าย อุ้ยโดนอีกอย่างเลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย ไหนอะน้ำตกว้าว จุดหมายของคุณหยุด ได้ไหมเนี่ยจอดแม่งตรงนี้เลยได้ไหมถึงแล้วค่ะ วัดพระโพธิสัตว์อันนี้เหนื่อย เดินไปดูน้ำตกก่อนนะคะ น้ำตกจอปลอโหมันน่าจะเป็นเพราะฝนตกอย่างเนี้ยน้ำเยอะสวยเลย อากาศดีมากเลยค่ะด้วยต้นไม้เยอะ ชื่นเป็นสบาย เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ
อยู่กลางป่าเลยอ้าวเข้าป่าสักทีหนึ่งได้ไหมคะแล้วค่อยออกมาว่าแต่ถ้าเราเข้าป่าแล้วเราจะกินก๋วยเตี๋ยวเรือได้ยังไงอ่ะต้นไม้ที่โคตรคือจะว่ามันคือใหญ่มันก็ใหญ่อะค่ะแต่ว่ามันกิ่งก้านสาขาของมันอะคือแบบมันแผ่ขยายเป็นวงกว้างมากอะอาจจะต้องต้นนี้อาจจะต้อง100 ปีขึ้นไหมอะน้องขโมยอาหารจากหลังรถมากินอ่ะจับส่งตำรวจดีไหมเนี่ยฮะแกะเข่งด้วยนะแกะพลาสติกออกได้ด้วยนะน้องนี่น้องนี่น้องนี่เนี่ยกินอร่อยเลยขโมยเลยเนี่ยเดี๋ยวจับส่งตำรวจนะน้องเนี่ยไปมาถึงแล้วก็ต้องขึ้นเขากันไม่รู้กี่ขั้นเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยให้อาหารเนี่ย อ๋อเจอแล้วน้องผู้หญิงกับน้องผู้ชายว่าอยากขึ้นแล้วว่าเขาขึ้นไปแล้วอะ เจอน้องชวนน้องขึ้นเขาวิชเราว่าชอบเดินอยู่แล้วไงที่มาเที่ยววัดอะไรเนี่ยไม่ได้แบบอยากจะมาเดินขึ้นเขาขึ้นมีศาลาพักแล้วค่ะเราต้องไม่หอบแสดงว่าเราเหนื่อยติดปูเฮ้ยลงน่าจะสบายเนี่ยขึ้นยากโอ้ยเหนื่อยอันนี้เหนื่อยจริงสงสัยจะขึ้นได้วัดเดียว
แบบโอ้ยเหนื่อยสมจับทำไมชอบมาลำบากจากด้านเราเนี่ยขับรถมาจากกรุงเทพ100 กว่าโลเพื่อมาเดินขึ้นเขานี่คือถึงแล้วค่ะอันนี้ถึงไม่ใช่ถึงไม่ใช่อันนี้ถึงจริงๆอะอ๋อแอนเลยชุมชนท่องเที่ยวไปเข้าไปดูกันมีมาอีกคัดเอาท์น่าจะตรงนี้ แต่ไม่เป็นไรมีมาอีกเยอะค่ะถ้ำก็ไม่มืดไม่สว่างกำลังพอดีแต่ว่าน้ำน่าจะฝนตกก็เลยทำให้มีกลิ่นอับนิดนึงแต่ทางโน้นเดินไปได้นะคะแต่ว่าเดินได้มั้งเดินได้เราเดินมาแล้วก็เดินไปสำรวจเนาะก็เราเตี้ยก็เลยไม่ต้องก้มเท่าไหร่แต่ถ้าสูงสักผู้ชายสัก200 เซนนี่ก็ต้องอาจจะก้มหน่อยนี่เป็นภาษาแท่นแกะสลักศิลาจารึกหัวใจพระศาสนานักสำรวจอยู่แล้วเขาก็เปิดไฟให้เป็นระยะนะคะอันนี้ก็มาอันนี้ก็มีพระพุทธรูปปางข้างในก็เป็นพระอะค่ะพระเป็นโพรงขนาดใหญ่เป็นโพรงพอเดินลึกเข้ามาก็จะเป็นโพรงขนาดใหญ่เหมือนว่าทางเข้ามาจะแคบแต่พอเข้ามาเรื่อยๆก็เป็นโพรงก็มีพระพุทธรูปปางสมาธิ
กี้เขาก็มีอันนี้ออกละนะคะเป็นพอเข้ามาในถ้ำมันก็จะเป็นแบบโพรงสูงเลยค่ะปล่องโพรงสูงเลยแต่ทางเข้านี่จะแคบพอเข้ามาแล้วก็เป็นโพรงสวยดีค่ะชิลมากเลยนอนบนโขดหินเย็นสบายเลยนะน้องหมาสองทางก็ลงได้สองทางเดี๋ยวไม่รู้ถ่ายรูปมั้งเดี๋ยวถ่ายรูปมั้ง ความชันนี้เจ้าได้แต่ใดมา ทั้งชันทั้งตะไคร่น้ำ ชอบจังนะเราเนี่ยความยากลำบากเนี่ย